การปะทุของภูเขาไฟเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวแต่ขณะเดียวกันเมื่อเปลวเพลิงสงบลงในหลายสถานที่จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเพื่อชดเชยสิ่งที่สูญหายไปสำหรับหอคอยปีศาจนี้ก็เช่นกันถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติทิ้งไว้หลังภูเขาไฟระเบิดทำไมที่นี่จึงได้ชื่อว่าเป็นหอคอยปีศาจและมันมีความเป็นมาอย่างไรไปติดตามกันครับอาทาลักซ์จัดทุกอย่างตามใจคุณที่พักที่เที่ยวและอาหารสนใจทั้งสายเดี่ยวเป็นกลุ่มหรือกรุ๊ปเหมาเที่ยวโลกแอดไลน์ได้ที่ @artalux @artalux 1. หอคอยปีศาจแท่งหินมหัศจรรย์หอคอยปีศาจเป็นแท่งหินยักษ์กลางทุ่งปศุสัตว์เหนือแม่น้ำเบรลฟูชในรัฐไวโอมิงของสหรัฐอเมริกามีลักษณะเป็นกลุ่มแท่งหินหลายเหลี่ยมขนาดใหญ่วัดจากฐานมีความสูง265เมตรส่วนที่ฐานมีป่าปกคลุมมีเส้นผ่าศูนย์กลางราว300เมตรขณะที่รูปทรงจะค่อยๆเรียวขึ้นไปจนถึงยอดซึ่งมีความกว้างเพียง85เมตรหากมองผ่านๆจะมีลักษณะคล้ายต่อไม้ขนาดใหญ่มหึมา 2. หอคอยปีศาจผลผลิตจากการปะทุของภูเขาไฟผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาเชื่อว่าหอคอยปีศาจนี้ก่อตัวขึ้นเมื่อราว50ล้านปีก่อนโดยเกิดจากหินที่ละลายใต้เปลือกโลกอันเกิดจากความร้อนของภูเขาไฟและผุดขึ้นมาสู่ผิวดินเมื่อภูเขาไฟระเบิดจากนั้นกระบวนการทางธรรมชาติเมื่อเวลาผ่านไปหินค่อยๆเย็นลงและหดตัวโดยมีกระแสลมฝนแสงแดดที่แผดเผาลงมาเป็นตัวเร่งส่งผลให้หินเกิดการแตกร้าวกลายเป็นเสาหินหลายเหลี่ยมรูปทรงประหลาดเปรียบเสมือนโคลนในทุ่งนาที่แห้งแล้วแตกระแหงแต่ก็ยังแฝงไว้ซึ่งความงดงามหอคอยปีศาจสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลถึง160กิโลเมตรขณะเดียวกันหากไต่ขึ้นไปบนยอดก็จะเห็นดินแดนโดยรอบของ5รัฐในสหรัฐอเมริกาประกอบด้วยรัฐไอโอมิงรัฐมอนแทนารัฐนอร์ทดาโคตารัฐเซาท์ดาโคตาและเนบราสกาจุดนี้เป็นที่นิยมของบรรดาผู้ที่ชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่ต่างต้องการมาประลองความสามารถพิชิตหอคอยแห่งนี้เพื่อสร้างชื่อและชมทิวทัศน์โดยรอบซึ่งที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นหินยักษ์ที่ปีนยากที่สุดในโลก 3. มุมมองที่ไม่ลงตัวของนักธรณีวิทยาในช่วงแรกขณะที่ในช่วงแรกนักธรณีวิทยาเห็นพ้องกันว่าหอคอยนี้ก่อตัวขึ้นจากภูเขาไฟแต่พวกเขาไม่สามารถตกลงกันได้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนอกจากนี้มีรายงานว่าอาณาเขตของเกรทเพลนครั้งหนึ่งเคยถูกปกคลุมด้วยทะเลและชั้นตะกอนที่เกิดขึ้นจากด้านล่างณจุดที่หอคอยปีศาจอยู่และหินหนืดที่หลอมละลายได้แทรกซึมเข้าไปในหินตะกอนจากส่วนลึกของเปลือกโลกเมื่อแยกหินทรายหินดินดานและหินปูนที่ก้นทะเลออกปรากฏว่าหินหนืดแข็งตัวก่อนที่จะถึงผิวน้ำในรูปของตัวหินบาซอลต์เรียงกันเป็นแนวต่อมาเมื่อน้ำทะเลแห้งลมฝนเริ่มทำลายตะกอนที่นิ่มกว่าประกอบกับปริมาณภูเขาไฟที่แข็งขึ้นและเริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ส่วนที่เป็นหินบาซอลต์ในแนวดิ่งก่อตัวแข็งคล้ายเสาหกเหลี่ยมมองดูงดงามขณะที่นักวิทยาศาสตร์คนอื่นเชื่อว่าหอคอยปีศาจเป็นสิ่งที่เหลืออยู่จากการปะทุของภูเขาไฟกระบวนการกัดเซาะยังคงมีอยู่ถึงวันนี้และต่อไปก็คงจะได้เห็นส่วนที่ซ่อนอยู่ใต้ดินเพิ่มขึ้น 4. ตำนานแห่งชื่อหอคอยปีศาจมีตำนานเล่าว่าคนยุคก่อนนั้นเชื่อกันว่าหอคอยแห่งนี้สร้างขึ้นในปี 1900 โดยเจ้าของสวนนามว่ามานูเอล ริออนดาโดยเขาได้สร้างคฤหาสน์หลังใหญ่ขึ้นเพื่อมอบแก่ภรรยาของเขาพร้อมกับการสร้างหอคอยเพื่อให้เธอขึ้นไปชมทิวทัศน์เพราะเมื่อขึ้นไปข้างบนจะมองเห็นเส้นขอบฟ้าของนครนิวยอร์กได้ดังนั้นคืนหนึ่งเมื่อภรรยาของเขาขึ้นไปบนหอคอยเธอได้เห็นสามีอยู่กับหญิงอื่นเธอจึงน้อยใจและเสียใจมากและตัดสินใจกระโดดลงมาจากหอคอยทันทีส่วนด้านสามีมีความรู้สึกผิดและเสียใจเป็นอย่างมากในที่สุดก็สั่งให้รื้อคฤหาสน์ทิ้งรวมทั้งมีแผนจะทำลายหอคอยด้วยเช่นกันแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ปริศนาคนงานที่เข้ามารื้อถอนนั้นเสียชีวิตหลายต่อหลายคนจึงได้สั่งยุติการรื้อถอนและทำการเพียงย้ายออกไปพร้อมนำกุญแจมาใส่ล็อกไว้หลังจากนั้นก็เริ่มมีข่าวลือว่าหอคอยนี้นั้นมีผีสิงโดยหลายคนบอกว่ามีเสียงประหลาดดังขึ้นเมื่อเดินผ่านหอคอยบางคนบอกว่าเห็นผู้หญิงในเงามืดหลังหน้าต่างรวมทั้งบอกว่าหากไปที่หอคอยตอนกลางคืน
อาจจะได้เห็นวิญญาณภรรยาผู้อาภัพกระโดดลงมาจากหอคอยหรือได้ยินเสียงกรีดร้องออกมาก่อนที่ร่างของเธอจะกระแทกพื้นดินนอกจากนี้บางตำนานบอกว่าหอคอยปีศาจนี้เป็นที่อยู่อาศัยของหมีดำหลายตัวโดยมีเรื่องเล่าว่ามีเด็กหญิง7 คนออกมาวิ่งเล่นและเห็นหมียักษ์หลายตัวพวกมันหันมาและไล่จับเด็กหญิงทั้ง7 คนพวกเธอจึงพยายามหนีสุดชีวิตโดยปีนขึ้นไปบนก้อนหินพร้อมกับคุกเข่าเพื่อสวดอ้อนวอนต่อดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ให้มาช่วยเหลือจากนั้นเมื่อวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ได้ยินจึงออกมาช่วยโดยทำให้หินมีขนาดใหญ่และลอยขึ้นจากพื้นสู่สวรรค์เพื่อที่หมีจะเข้าถึงเด็กไม่ได้หมีพยายามปีนขึ้นไปโดยทิ้งกรงเล็บไว้ด้านข้างที่สูงชันเกินกว่าจะปีนขึ้นไปได้และนี่เป็นที่มาของร่องรอยหินรอบๆเมื่อเวลาผ่านไปชาวบ้านจึงเรียกหอคอยนี้ว่าหอคอยปีศาจเพราะเชื่อว่าหมีนั้นถูกสาปรวมทั้งมีตำนานเล่าว่าหากใครเดินถอยหลังรอบหอคอย6 ครั้งเมื่อตอนเที่ยงคืนปีศาจก็จะปรากฏตัวขึ้น 5. ก่อกำเนิดลัทธิบูชาซาตานณหอคอยปีศาจมีตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งผู้นำลัทธิบูชาซาตานเคยวางแผนที่จะทำการสังเวยสุดพิเศษให้แก่ปีศาจในวันฮาโลวีนด้วยการสังหารเด็กสาวไร้เดียงสาเพื่อมอบจิตวิญญาณของเธอนั้นให้แก่ปีศาจโดยการค้นหาเหยื่อจากโรงเรียนใกล้เคียงโดยเป้าหมายนั้นเล็งไปที่เด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งที่ชื่อว่ารอล่าซึ่งเป็นเด็กที่ไม่ทำกิจกรรมใดๆเมื่อเลิกเรียนเธอจะเดินกลับบ้านทันทีพวกเขาจึงวางแผนดักจับเธอขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านคนเดียวโดยใช้รถตู้สีดำและจับเธอขึ้นรถจากนั้นพวกเขาก็จับเธอมัดมือและใช้ผ้าสกปรกปิดปากส่วนเด็กคนอื่นๆเมื่อเลิกเรียนก็จะเข้าร่วมงานเทศกาลโดยเดินเวียนไปขอขนมตามบ้านขณะที่ตำรวจและพ่อแม่ของรอล่าพยายามตามหาเธอในจุดต่างๆแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆเช้าวันรุ่งขึ้นเด็กที่เล่นอยู่ใกล้กับหอคอยปีศาจได้พบกับสิ่งที่น่ากลัวเพราะภายในกำแพงนั้นเต็มไปด้วยเลือดกับร่างกายของรอล่าที่ถูกทำร้ายตำรวจออกค้นหาสมาชิกของลัทธิซาตานแต่ก็ไม่พบพวกเขาจากนั้นก็มีข่าวลือว่าหากใครไปที่หอคอยปีศาจในวันฮาโลวีนก็จะพบเด็กสาวในชุดคลุมเปื้อนเลือดโผล่ออกมาจากหมอกแล้วร้องไห้ให้ใครสักคนช่วยเหลือเธอ 6. หอคอยปีศาจมีสถานะเป็นอนุสรณ์แห่งชาติเมื่อวันที่ 24 กันยายน ปี 1906 ประธานาธิบดีธีโอดอร์ โรสเวลล์ได้ประกาศให้หอคอยปีศาจแห่งนี้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติแห่งแรกของสหรัฐอเมริกาโดยมีพื้นที่ครอบคลุมกว่า 5 ตารางกิโลเมตรโดยสำหรับหอคอยปีศาจนั้นมีชื่อดั้งเดิมที่ตั้งโดยอินเดียแดงเผ่าซูกว่ามาโตติปิล่าซึ่งหมายถึงบ้านของหมีหรือถ้ำหมีอย่างไรก็ตามพันเอกริชาร์ด ดอชนักแปลตีความคำพูดของชาวอินเดียนแดงผิดไปเป็นผลให้อนุสาวรีย์ได้รับการตั้งชื่อว่า House of Bad God เป็นครั้งแรกและต่อมาก็เปลี่ยนเป็น Tower of the Devil 7. บุคคลแรกที่ปีนหอคอยสำเร็จเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 1893 ได้รับการรับรองจากวิลเลียม โรเจอร์และวินลาร์ด ริปรีเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ในพื้นที่พวกเขาได้บรรลุเป้าหมายการขึ้นหอคอยเป็นครั้งแรกหลังจากการสร้างบันไดด้วยการตอกหมุดไม้เข้าไปในรอยแตกที่หน้าหินโดยหมุดไม้เหล่านี้ก็ยังไม่บุบสลายและยังมองเห็นได้จากบนหอคอยของผู้ที่เดินป่าไปตามเส้นทางดังกล่าวต่อมาในปี 1938 คนที่ 3 ที่ขึ้นไปก็คือแจ็ค ดูแรนส์ซึ่งเขาเป็นนักปีนเขาที่มากด้วยประสบการณ์ขณะที่จอร์จ ฮอปกินส์นักกระโดดร่มมืออาชีพซึ่งขึ้นไปบนยอดเขาจากด้านบนในปี 1941 แต่ก็ไม่สำเร็จ